อบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ResinSJ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อัปเดตก่อนใคร กดที่กระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งค่ะ